함께 모였습니다.วันนี้จะเดินทางและก็ต่างๆนะครับจะคงจะพี่น้องทุกคนจะมีนะครับ 훌륭하신 우리 회장님이 컴퓨터를 키우냐고 좀 늦게 통역을 하셔서 저 뒤에서는 웃고 있습니다. คือว่าจะต้องจะเปิดคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับก็เลยล้างชาครับก็ที่ล้างจะอะไรจะยิ่ง 피곤한 중에도 이렇게 또 함께 수요 집회에 참석해 주셔서 감사합니다. แม้เหนื่อยนะครับแต่ว่ามาร่วมได้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ 워낙 수요 집회는 내일인데 내일은 또 저희들이 나가야 되기 때문에 멀리 또 전도하러 가기 때문에 오늘 감개사 하는 것으로 알고 있습니다. ก็มัวเราจะออกไปที่อื่นนะครับก็เลยจะวันนี้จะให้ชดเชยมาในช่วงก่อน 오늘 저녁에는 지역교회의 책임이라는 주제를 가지고 함께 말씀을 드렸습니다. ก็วันนี้พูดถึงความรับผิดชอบของคริสตจักรท้องถิ่น 지역교회가 해야 할 책임이 여러 가지가 있지만 ก็มีความรับผิดชอบของคริสตจักรท้องถิ่นมีหลายอย่างนะครับ 오늘 몇 가지로 말씀을 함께 보기를 원합니다. ก็วันนี้จะเพื่อให้จะมีสมา4-5 อย่างนะครับ 성경은 지역교회에 대해서 말씀하고 있는데 พระคัมภีร์มีคริสตจักรท้องถิ่นนะครับ 우리가 섬기고 있는 이 지역교회는 성경이 말하는 지역교회로서 큰 책임을 가지고 있습니다. ก็พูดถึงที่คริสตจักรท้องถิ่นนั้นจะมีความรับผิดชอบมีหลายอย่างนะครับ 왜냐하면 교회에는 여러 가지 활동들이 있기 때문에 그렇습니다. เพราะว่าอะไรนะครับคริสตจักรก็มีงานต่างๆมีหลายอย่างนะครับ 그 활동들 중에는 첫째 예배를 생각하지 않을 수 없습니다. ก็พูดถึงที่มีอย่างแรกนะครับเป็นนมัสการพระเจ้านะครับ 하나님을 예배하는 자들을 찾으신다고 요한복음에서 말씀해 주십니다. ก็คือว่าพระเจ้าทรงแสวงหาผู้ที่นมัสการนะครับ 요한복음 말씀을 먼저 한번 읽어보시겠습니다. 4장입니다. ให้เราไปดูโยมบทที่4นะครับ 23절, 24절을 누가 읽어주실까요? โยมบทที่4 23ถึง24นะครับมีคนที่จดแล้วช่วยอ่านได้ไหมครับ แต่วาระนั้นใกล้เข้ามาแล้วและบัดนี้ก็ถึงแล้วคือเมื่อคนที่นมัสการอย่างแท้จริงจะนมัสการพระบิดาและจิตวิญญาณและความจริงเพราะว่าพระบิดาทรงแสวงหาคนเช่นนั้นมานมัสการพระองค์พระเจ้าเป็นพระวิญญาณและคนที่นมัสการพระองค์จะต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง 참된 예배는 성령과 진리의 말씀에 따라서 마음과 뜻을 다하여 드리는 것이지요. เพราะว่านมัสการที่เทนี้ก็เป็นเต็มใจด้วยนะครับและพยายามสัตย์ซื่อ 그래서 믿는 성도들은 언제라도 예배드릴 수 있는 것입니다. ก็พูดถึงที่ผู้ใดที่เชื่อในพระเยซูนั้นนมัสการทุกเวลา 장수의 구애를 받지 않는 것입니다. ก็พูดถึงที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสถานที่นะครับ 진정한 예배라고 하는 것은 믿음으로 하나님께 나아가는 것입니다. ก็เพราะว่านมัสการพระเจ้าที่เทนี้คือแสดงหาพระเจ้านะครับ 믿음으로 우리 마음이 하나님께로 나아가서 하나님을 찬양하고 하나님을 경배하는 것이죠. ก็คือว่าเรานมัสการพระเจ้านะครับก็โดยความเชื่อนะครับ 이때 우리는 하나님이 영이시라고 하는 걸 알고 있기 때문에 영과 진리로 예배해야 하는 것입니다. เพราะพระเจ้าทรงเป็นวิญญาณนะครับเลยนมัสการของเราวิญญาณเต็มไปด้วยนะครับ 그래서 로마서 12장 1절 말씀 보게 되면은 너희 몸을 하나님이 기뻐하시는 산 제사로 드리라고 말씀하십니다. คือว่าลมแล้วก็บอกว่าจงถวายแด่พระเจ้าจริงใจนะครับ
우리가 어떻게 하나님이 기뻐하시는 거룩한 산 제사를 드릴 수 있을까요? คือทำไมเราจะสิ่งเครื่องบูชาได้นะครับ 우리의 몸이 어떤 몸입니까? คือว่าร่างกายของเราคืออะไรครับ 우리의 몸이 어떤 몸인지에 대해서는 로마서를 보면 좋습니다. เดี๋ยวเมื่อเราจะรู้นี่เป็นใกล้ของเรานะครับก็อ่านดูโรมนะครับ 로마서 6장을 좀 보시겠습니다. ลงบทที่6นะครับ 6장 8절, 11절, 13절 좀 읽어주실까요? ลงบทที่4ลงบทที่6นะครับ8절, 11절, 13절. ข้อที่11กับ13มี3ข้อนะครับ8องค์นะครับเชิญนะครับเดี๋ยวเราตัดแล้วกับพระคริสต์เราเชื่อว่าเราจะมีชีวิตอยู่กับพระองค์ด้วย11นะครับเหมือนกันเช่นนั้นทั้งหลายถือว่าท่านได้ออกมาว่ามีชีวิตอยู่กับพระเจ้าในพระเยซูคริสต์ของเราเป็นเจ้าของเราสามนะครับอย่าอวัยวะของท่านเป็นเรื่องให้เป็นเครื่องใช้การทำแต่จงถวายตัวพระเจ้าแด่พระเจ้าเป็นที่แล้วและจงให้อวัยวะเป็นเครื่องใช้ในการชอบธรรมถวายแด่พระเจ้าเป็นเครื่องใช้กันการชอบธรรมถวายแด่พระเจ้า 우리는 죄에 대해서 죽은 자라고 말씀하십니다. ก็เราก็ตายแล้วจะต่อบาปนะครับ 그러나 그리스도 안에서 하나님께 대하여는 살아있는 자라고 말씀하십니다. แต่ต่อพระเจ้านั้นเราประชุมอยู่ 그래서 우리 몸으로 산 제사를 드릴 수 있습니다. ก็เลยเราจะถวายเครื่องบูชาได้นะครับ 구약의 예를 한번 생각해 보면요. ยกตัวอย่างในพระธรรมนีเลยนะครับ 말라기 1장을 보게 되면은 이스라엘의 제사장들과 백성들은 하나님 앞에 나가서 제사를 ตอน 드렸습니다. เวลาที่บทที่หนึ่งนะครับชาวอิสราเอลนมัสการพระเจ้าเป็นผู้เลวี 하나님께 나가서 제사는 드렸지만 하나님이 받으시는 제사는 드리지 못했습니다. เขานมัสการพระเจ้าแต่พระเจ้าไม่รับ 그들은 하나님의 이름을 멸시했고 เขารู้ทุกข์กับพระนามของพระองค์ 그뿐만 아니라 그들은 하나님을 공경하는 마음이 그들의 마음 가운데 없었던 것을 보게 됩니다. เขาไม่มีการอย่างแกร่งพระเจ้านะครับ 하나님을 두려워하는 마음도 없었습니다. เขาไม่เกรงกลัวพระเจ้า 우리가 하나님께 드리는 삶은 어떻습니까? เราถวายแต่พระเจ้านั้นจะเป็นยังไงบ้างครับ 하나님께서 우리들의 삶을 통해서 예배를 받으실 만한 그와 같은 삶을 살고 있나요? 예배드리고 있나요? เราจะดำรงในชีวิตของเรานะครับเตรียมพร้อมกับนมัสการไหม 우리들도 하나님께 예배드리기 위해서 하나님께 나올 수 있습니다. ก็เราก็จะเพื่อนมัสการพระเจ้าเสด็จหาพระเจ้านะครับ 그러나 우리가 하나님께 드리는 것은 이 예배는 마음으로 드리는 것이 상당히 중요한 것입니다. คือว่านมัสการพระเจ้าโดยจิตใจนะครับนี่คือเป็นสำคัญ 우리의 마음으로 하나님께 예배를 드리는 것. คือว่าถวายจิตใจของเรานะครับ 그러면 하나님께서 받으시는 예배, 그 제사는 어떤 예배 제사일까요? ก็คือพระเจ้าจะรับเครื่องบูชาของเราอะไรบ้างครับ 베드로전서 2장 5절 말씀 เรา 보시겠습니다. บทตัวนึงเบโตรนะครับเบโตรบทที่2เบโตรบทที่2ข้อ 2장 5절. บทที่5นะครับ 누가 좀 읽어주실까요? อันด้วยกันนะครับเชิญนะครับเลยทั้งหลายก็ 하나님께 기쁘시게 할 수 있는 신령한 제사는
คือว่าการนมัสการที่ดีนั้น 우리의 몸과 마음을 하나님께 드리는 것입니다. คือว่าถวายทางกายและจิตใจนะครับจิตวิญญาณนะครับ 우리의 몸과 마음을 하나님께 드릴 때 어떻게 드려야 됩니까? คือว่าเมื่อถวายนั้นจะเราทำอย่างไรนะครับ 거룩한 산 제물로 드린다고 하는 것입니다. คือว่าต้องให้ที่อุทิศบริสุทธิ์นะครับ 우리의 몸이란 우리의 삶 전체를 말하는 것이죠. ก็คือว่าทั้งชีวิตของเรานะครับ 우리가 길을 간다 할 때 성경에서 길을 간다 할 때는 เมื่อเราพระคัมภีร์บอกว่าเราจะเดินทางนะครับ 우리의 삶을 이야기하는 것입니다. เราพูดถึงเป็นชีวิตของเรานะครับ 우리가 하나님께 예배드린다, 우리가 우리의 몸을 하나님께 드린다 할 때는 เราถวายแด่พระเจ้านะครับ 우리의 삶 전체를 드리는 것입니다. ตัวถวายชีวิตทั้งตัวนะครับ 두 번째는 교회는 가르침이 있어야 합니다. อยู่ในคริสตจักรนั้นต้องมีสั่งสอนนะครับ 말라기 2장 7절을 보게 되면 찾지 않겠습니다. เวลาอยู่บทที่2เข้าใจว่า 이 제사장의 책임은 하나님의 말씀을 알고 가르쳐야 했던 것입니다. ตัวของเราเจ้าของบุโรหีนั้นเขารู้พระวจนะของพระเจ้าก่อนนะครับ 알고 가르칠 뿐만 아니라 자신이 지켰던 것입니다. และเขาจะเข้าใจและรักษาและสอนด้วยนะครับ 에스라 말씀을 좀 보시겠습니다. ให้เราบทเอสรานะครับ 에스라 7장 เอสราบทที่7นะครับ 10절 말씀입니다. เอสราบทที่ 에스더 ขอโทษนะครับเอสเตอร์นะครับ 에스라입니다. 죄송합니다. 에스라 7장 10절 เอสราบทที่7นะครับขอโทษนะครับ 에스더 ขอโทษนะครับ 에스더입니다. 죄송합니다. เอสเตอร์นะครับ เรายังไม่บอกนะครับ 에스더입니다. 에스더 เอสเตอร์นะครับ 에스더 7장 10절 모르드게가 매달려고 한 나무에 에스라네 에스라. 예. เอสราบทที่7ข้อ10ครับ 7장 10절에 에스라가 여호와의 율법을 연구하여 준행하여 하며 율례와 규례를 이스라엘에게 가르치기로 결심하였더라. 예. 에스라. 여기에서 우리에게 주는 교훈이 있습니다. นี่คือมีบทเรียนนะครับ 세 가지로 말씀드리겠습니다. 3อย่างนะครับ 첫째, 우리는 하나님 말씀을 부지런히 연구해야 된다는 것입니다. คือว่าเราต้องศึกษาพระคำของพระองค์นะครับ 그럴 때 하나님을 더 많이 배울 수가 있게 되죠. ดังนั้นเรารู้จักพระเจ้ามากขึ้นนะครับ 시편 111편 2절에서는 ในสดุดีบทที่
여호와의 행사가 크시니 คือว่าการทำงานของพระเยโฮวาห์ยิ่งใหญ่ 이를 즐거워하는 자가 다 연구한다고 말씀하고 있습니다. คนที่ชื่นชมนั้นก็ต้องศึกษาต่อไปนะครับ 그래서 우리가 하나님 말씀을 연구하고 하나님 말씀을 배운다는 것은 중요한 것이죠. ก็สิ่งที่เราเรียนพระคำของพระองค์เป็นสำคัญมากนะครับ 그럴 때에 더 하나님을 효과적으로 섬길 수 있고 하나님을 더 많이 알아갈 수 있는 것입니다. เมื่อเราศึกษาแล้วเราจะนมัสการพระเจ้ายิ่งขึ้นนะครับ 그 다음에 준행해야 한다는 것입니다. เราต้องให้ปฏิบัติตามนะครับ 이 준행이라는 실제로 행동에 옮기는 것을 말하죠. ก็คือปฏิบัติตามนี้ก็ต้องให้เป็นปฏิบัติตามนะครับ 하나님의 말씀을 듣고 우리가 행동에 옮겨 사는 삶을 살지 못한다면 เมื่อเราได้พระวจนะของพระเจ้าและไม่ได้ใช้ในปฏิบัติตามในชีวิต 아무 의미가 없는 ก็ 것입니다. ไม่มีอะไรนะครับ 그래서 우리가 삶을 통해서 순종하면서 산다는 것은 중요한 것입니다. แม้แต่เราเชื่อฟังพระคำของพระองค์นั้นสำคัญนะครับ 우리 삶 속에서 하나님 말씀을 준행하며 살 때 어떤 일이 생길까요? เมื่อเราเชื่อฟังในการดำเนินชีวิตนั้นมีอะไรขึ้นนะครับ 하나님은 거기에 분명한 보상을 주십니다. พระเจ้าจะตอบแทนให้แน่นอน 창세기 말씀을 한번 보실까요? ให้เราดูพระธรรมขันธ์นะครับ 창세기 6장입니다. พระธรรมขันธ์บทที่6นะครับ 22절 พระธรรมขันธ์บทที่6ข้อที่22นะครับโนอาห์ได้กระทำตามทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงบัญชาแก่ท่านดังนั้นท่านจึงกระทำ 그 다음에 7장 5절입니다. 옆에 บทที่7พระธรรมขันธ์บทที่7ข้อ5นะครับข้อ5ว่าโนอาห์ได้กระทำตามทุกสิ่งที่พระเยโฮวาห์ทรงบัญชาแก่ท่าน 22절에서는 노아가 하나님 말씀을 그대로 준행했습니다. ที่ข้อที่22นี้เป็นโนอาห์ทำตามพระวจนะของพระเจ้านะครับ 하나님 말씀하신 것을 그대로 순종하여 삶에 옮겼다는 것입니다. เขาก็เชื่อฟังและปฏิบัติตามในชีวิตของเขาด้วยนะครับ 또 7절에서도 역시 동일하게 5절에서 역시 동일하게 7장 5절 นี่คือพ่อแม่สิ่ง 노아가 여호와께서 자기에게 명하신 대로 준행하였다고 말씀하셨습니다. คือว่าโนอาห์นี้เชื่อฟังและเชื่อฟังพระบัญชาของพระองค์และปฏิบัติตามในชีวิตของเขา 하나님 말씀하신 것을 그대로 준행했을 때 คือเมื่อเขาจะเชื่อฟังและกระท 하나님 말씀에 순종한 그 삶의 보상을 주셨는데 ำและพระองค์ทรงจะตอบแทนให้เขา 노아의 가족 8식구가 구원받았던 것입니다. คือว่าครอบครัวของโนอาห์จะรอดจากน้ำนะครับ 그래서 우리가 하나님 말씀을 준행하여 산다는 것은 상당히 중요합니다. ก็เลยสิ่งสำคัญมากคือเชื่อฟังและใช้ในชีวิตของเขากระทำในชีวิตของเขา 우리가 사소한 것일지 몰라도 그 말씀을 준행하면 แม้เราจะไม่ได้คุณค่าอะไรแต่เราปฏิบัติตามนั้น 거기에는 분명한 보상이 있다고 하는 พระ 것입니다. องค์ทรงจะตอบแทนให้ชีวิตของเรานะครับ 뿐만 아니라 22장 18절에 가서 보게 되면 คือ 22 ข้อที่ 11 นั้นนะครับ 찾지 않겠습니다. 아브라함이 하나님 말씀을 준행함으로 천하 만민이 복을 받을 것이라고 말씀하셨습니다. เมื่ออับราฮัมจะเชื่อฟังแล้วทุกชาวชาติเป็นอวยพรมาจากพระเจ้านะครับเราอวยพรมาจากพระเจ้านะครับ 그 다음에 세 번째로 ประการที่3นะครับ 말씀을 가르쳐야 됩니다. ต้องซ้ำสอนนะครับ 에스라는 하나님께 말씀을 받게 되면 เมื่อเอสรานี่ได้ยินสุรเสียงของพระองค์ 먼저 자신이 그 말씀대로 순종했던 것을 보게 됩니다. เขาก็เชื่อฟังตัวเองก่อนนะครับ 그리고 그 다음에 백성들에게 가르쳤던 것을 보게 됩니다. หลังจากนั้นเขาสอนให้ชนชาติชาวอิสราเอลนะครับ
마태복음 28장 19절로 28절 말씀에서는 20절 말씀에서는 พอมาถือบอกว่า 28장 19절로 20절을 보게 되면 주님의 지상 명령이 나오죠. อันนี้เป็นคำบัญชาของพระเจ้าให้กับทูตนะครับ 여기에서 세 가지를 말씀하십니다. ที่นี้พูดถึงจะให้บอกเป็น3อย่างนะครับ 첫째는 제자를 삼으라고 말씀하고 สร้างสาวกนะครับ 두 번째는 침례를 주라고 말씀하고 ให้บัพติศมานะครับ 세 번째를 가르쳐 지키게 하라고 말씀하십니다. และสั่งสอนและรักษาด้วยนะครับ 하나님께서 이와 같은 일을 할 수 있게 하기 위해서 우리에게 힘과 능력을 주십니다. เมื่อพระองค์ทรงให้มีกำลังที่สามารถปฏิบัติตามได้ในข้อนั้น 그리고 성령의 은사를 주셨습니다. และพระองค์ทรงประทานของประทานมาจากพระเจ้า 에베소서 말씀을 좀 보시겠습니다. ให้บทเอเฟซัสนะครับ 에베소서 4장 7절 เอเฟซัสบทที่4ข้อ7นะครับ 여기는 우리 각 사람에게 그리스도의 선물의 분량대로 은혜를 주셨다고 ที 하십니다. นี้บอกว่าพระผู้นั้นทรงโปรดประทานแก่เราทุกคนทำตามขณะที่พระคริสต์ทรงประทานให้ 그리스도의 선물, 즉 성령의 은사를 주셨습니다. คือว่าของประทานของพระวิญญาณนะครับ 우리가 이와 같은 성령의 은사를 받았다면 ถ้าเรารับพระวิญญาณนั้นของประทานของพระวิญญาณนั้น 거기에는 그것과 함께 우리에게 책임이 있다고 하는 것이죠. คือว่ามีความรับผิดชอบของเราด้วยนะครับ 그 후에 11절로 12절 말씀을 보면 และข้อที่11กับ12ว่า 은사를 주신 목적이 나옵니다. พูดถึงพระเจ้าประทานของประทานนะครับคืออะไรเป้าหมายอะไร 성도를 온전하기 위해서입니다. คือว่าครั้งแรกนะครับเพื่อเตรียมวิธีชนให้ดีรอบคอบเพื่อช่วยในการรับใช้ 온전하게 한다는 말은 고친다, 바로잡는다 하는 뜻을 갖고 เรา 있습니다. พูดถึงว่าให้ซ่อมและแก้ไขนะครับ 그러니까 성도들이 어떤 삶에 있어서 또 하나님을 섬기는 방법에 있어서 등등 잘못되어졌을 때 เมื่อเราจะชีวิตของคริสเตียนหลงผิดนะครับ 그 잘못되어진 삶을 잘못되어진 신앙생활을 바로잡아주고 고치는 것이 되는 것입니다. เราพูดถึงที่เมื่อการดำเนินชีวิตที่หลงผิดนั้นต้องแก้ไขนะครับ 그리고 그것을 바로잡아주고 고치는 사람이 누굽니까? คือใครจะช่วยจะแก้ได้นะครับ 그것을 우리 갈라디아서 말씀에서 6장에서 볼 수 있습니다. ก็เราจะเจอได้ในคาลาเทียนะครับ 6장 1절 말씀 คาลาเทียบทที่6ข้อ1นะครับ 여기 우리 형제들아 사람이 만일 무슨 범죄한 일이 드러나거든 신령한 너희는 온전한 심령으로 그러한 자들 바로잡고 그랬습니다. ทีนี้พี่น้องทั้งหลายถ้าผู้ใดที่ทุกข์ครบงานอยู่ในความผิดบาปท่านซึ่งอยู่ไปพระวิญญาณจงช่วยผู้นั้นด้วยใจอ่อนสุขภาพให้เขากลับตั้งตัวใหม่โดยคิดถึงตัวเอง 그러니까 잘못된 신앙생활을 하는 사람들을 바로잡는 것은 คนที่การดำเนินชีวิตที่ไม่ถูกต้องจะช่วยแก้ไขนะครับ 신령한 사람들이라고 하는 것입니다. เราพูดถึงผู้นั้นก็เป็นคนที่ไฟวิญญาณที่สูงนะครับ 신령한 사람들이 누굴까요? คือว่าคนที่ไฟวิญญาณสูงก็เป็นผู้ใดนะครับ 앞에서 일하시는 인도자들일 것입니다. พูดถึงเป็นผู้นำของคริสตจักรนะครับ 이와 같은 사람들이 그와 같은 잘못된 사람들의
잘못을 바로잡아주는 것입니다. ก็พูดถึงเป็นผู้นำนั้นช่วยแก้ไขมีปัญหาของพี่น้องนะครับ 갈라디아서 5장 18절 말씀대로 คาราเดียบทที่5ข้อ11ว่า 5장 18절 한번 보면은 ก็ให้ดูอ่านดูก็ได้นะครับ 너희가 만일 성령의 인도하시는 바가 되면 율법 아래 있지 아니하리라 했습니다. แต่ถ้าพระวิญญาณทรงนำท่านท่านก็ไม่อยู่ใต้พระราชบัญญัติ 성령의 인도함을 받는 자들입니다. ผู้ที่พระเจ้าคนนั้นเป็นผู้ที่พระเจ้านำให้เขานะครับ 바로 은사자들이 서로 성도를 온전하게 하고 คือว่าผู้ที่มีคุณประทานที่เสริมสร้างซึ่งกันและกันนะครับ 그렇게 되었을 때에 성도들이 이제 서로 또 봉사의 일을 하게 되는 것입니다. และให้บริวารซึ่งกันและกันด้วยนะครับ 그 다음에 그리스도의 몸을 세우게 되는 것이죠. และสร้างพระกายของพระองค์ 각자의 은사 활용이 얼마나 중요한지를 여기서 말씀해주고 있는 것이죠. 각자의 은사 활용이 얼마나 중요한지를 말해줍니다. คือว่าใช้ที่ของประทานของตนเพื่อเสริมสร้างคริสตจักรของพระองค์นี้เป็นสำคัญมากนะครับ 우리는 가르치는 은사가 있지 아니할지라도 แม้เราไม่มีคุณประทานสั่งสอนนะครับ 뭐 우리는 다 가르치는 은사를 받았다고 할 수 없죠. พูดถึงว่าเราทุกคนจะเป็นคุณประทานสั่งสอนไม่ใช่นะครับ 그럴지라도 우리는 가르치는 일을 중단해서는 안 됩니다. ก็แม้เราจะไม่ได้เป็นคุณประทานที่สั่งสอนหรือว่าเราจะไม่หยุดสั่งสอนกับพี่น้องนะครับ 그럼 우리가 누구를 가르쳐야 될까요? ฉะนั้นเราจะสอนผู้ใดนะครับ 적어도 우리는 가정에서 자녀들을 가르칠 수 있습니다. ก็เราก็จะสั่งสอนให้เป็นลูกของเรานะครับ 신명기 6장 7절과 잠언 22장 6절 말씀대로 찾지 않겠습니다. 자녀에게 가르치는 일을 중단해서는 안 됩니다. คือว่าเราไม่หยุดสั่งสอนของลูกๆนะครับ 현대 심리학자의 견해에 따르면 คือว่าที่มีชิวชาญจะบอกให้เราว่า 어린아이들은 3세에서 7세 그 사이에 เด็กน้อยที่ตั้งแต่อายุ3 ขวบถึง 7 ขวบนะครับ 한 개인의 성격이 근본적으로 형성된다고 합니다. ตั้งลักษณะของเขาเองนะครับ 그러면 아이의 능력과 잠재력과 본성과 또 기질 이와 같은 것들을 고려한다 할지라도 เมื่อเขาจะคิดไปที่ลักษณะของเขาและต่างๆที่อื่นนะครับ 자녀들이 하나님을 섬기는 데에 부족함이 없게 하기 위해서 เมื่อลูกๆที่รับใช้พระองค์จะพอนะครับ 우리는 자녀들이 어렸을 때부터 가르쳐야 된다는 것은 확실합니다. คือว่าเขารับใช้พระองค์ได้ตั้งแต่เราสอนเมื่อเด็กๆนะครับ 그 책임이 누구에게 있다고요? สอนลูกคือความรับผิดชอบก็เป็นผู้ใดนะครับ 부모님 우리들에게 있다고 하는 것이죠. ก็บรรดาพ่อแม่นะครับ 세 번째는 전도하기입니다. ก็ประการที่3เป็นประกาศนะครับ 사도행전 1장 말씀을 좀 볼게요. ให้เราเปิดดูกิจการนะครับ 사도행전 1장 8절 ข้อที่8นะครับ1 2 3แต่ทั้งหลายได้รับ 제자들에게 성령이 임하시기 전에는 กิ 제자들에게 จการบทที่1ข้อ8นะครับอ่านด้วยกันนะครับท่านนะครับแต่ทั้งหลายได้รับพระราช 제자들에게 성령이 임하시기 전에는 ตอนถึงพระวิญญาณได้มาถึงอัครทูตนะครับ 제자들이 특별히 할 수 있는 것이 없었습니다. ก็อัครทูตนั้นไม่มีอะไรจะทำอะไรได้นะครับ 그러나 제자들이 할 수 있었던 것이 있습니다. แต่อัครทูตก็จะทำได้1 อย่างนะครับ 그게 뭘까요? อะไรครับ
모이는 것과 기도하는 것이었습니다. เขาร่วมกันและอธิษฐานนะครับ 그들이 전도하기 시작한 것은 เขาเริ่มเป็นประการนั้น 사도행전 2장부터였습니다. ก็เริ่มต้นในกิจการบทที่2นี้นะครับ 오순절 이후부터였던 것입니다. ก็พูดถึงหลังเป็นที่โคตรประกาศ 사도행전 2장 가서 말씀을 보게 되면 กิจการบทที่2นะครับ 제자들이 성령의 능력으로 전도했을 때 เขาจะประกาศโดยดีเด่นของพระองค์ 그 제자의 수가 3,000이나 더하더라 했습니다. อัครทูตจะเพิ่มขึ้นใน 3,000 คน 그들은 핍박 속에서도 전도하는 것에 대해서는 쉴 수가 없었습니다. เขาไม่หยุดอยู่ในคูเมงแม้ว่าเป็นอยู่ในคูเมงนั้น 우리는 이 세상에 살면서 전도하는 데 있어서 얼마나 핍박을 받아왔습니까? แม้ชีวิตของเราเคยมีคูเมงเราจะกระทำเพื่อประกาศ 저는 이 부분을 생각할 때 참 중요한 부끄러움이 있습니다. คืออย่างนี้คือเราจะคิดได้เลยว่าข้าพเจ้ามีละอายนะครับ 왜냐하면 전도하는 것 때문에 핍박받아 본 것이 그리 많지 않기 때문에 그렇습니다. คือว่าไม่เคยมีคูเมงเมื่อประกาศเข้าเสร็จนะครับ 가족들에게는 핍박을 좀 받았어요. แต่คูเมงจากครอบครัวก็มีนะครับเคยมีนะครับ 그러나 다른 믿지 않는 사람들한테 전도하는 데 있어서 핍박을 받아본 건 거의 없는 것 같아요. พูดถึงที่คนที่ไม่รู้จักพระองค์นั้นไม่เคยคูเมงให้กับข้าพเจ้านะครับ 물론 뭐 우리 저 한국 같은 경우는 전도하는 데 있어서 그렇게 심한 핍박을 하지 않기 때문에 그럴 수도 있습니다. ก็อาจจะที่เกาหลีอาจจะไม่เคยคูเมงให้คนที่ประกาศเข้าเสร็จนะครับ 그런데 제자들의 경우에는 그렇지 않았습니다. แต่อัครทูตนี้ไม่เหมือนข้าพเจ้านะครับ 그 당시 그 나라 사람들에게 많은 핍박을 받았습니다. ในสมัยนั้นเขารับคูเมงจากชาวยิวนะครับ 그럴지라도 제자들은 전도하는 데 있어서 시기를 그치지 않았습니다. 네, 쉬는 것을 하지 ไม่ 않았습니다. อยู่ไทยเข้าเสร็จของพร้อมกระจัดกระจายไปนะครับ 그 결과 어떻게 됐다고요? หลังจากนั้นมีการโพสอะไรบ้างครับ 믿는 자의 수가 3,000이나 더하라. ว่าคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เพิ่มเรื่องเรื่องที่ยิ่งใหญ่นะครับ 그러면 그때 성령이 내렸기 때문에 그랬고 คือว่า 오늘날은 ในวันนั้นจะพระวิญญาณเสด็จลงมาแล้วก็เป็นไปได้ 오늘날은 성령이 없기 때문에 그렇지 않은가요? ตรงปัจจุบันนี้นี่ไม่มีพระวิญญาณแล้วไม่ได้เกิดขึ้นใช่ไหม 저는 그렇지 않다고 ไม่ 생각합니다. ใช่นะครับ 우리가 전도하기를 그치고 있기 때문에 그렇다고 생각합니다. พูดถึงเราไม่ประกาศนะครับ 우리가 그때 그 제자들과 같이 생명을 내놓고 전도한다면 ถ้าเราจะมอบชีวิตจนจะตายเพื่อเข้าพระสิทธิ์ของพระองค์ใครไป 아마 어쩌면 오늘날도 엄청난 사람들이 주님께로 돌아올 것입니다. อาจจะคิดเองได้แล้วว่ามีหลายร้อยคนหลายคนจะเข้าเชื่อพระเยซู 태국의 경우는 어떤지 모르겠습니다. แม้ข้าพเจ้าไม่รู้ว่าประเทศไทย 태국도 많은 핍박이 있나요? ประเทศไทยมีคูเมนเข้าพระสิทธิ์กับประกาศเข้าพระสิทธิ์ของพระองค์หรือเปล่าครับ 그리고 태국의 경우에는 전도하는 것에 있어 어떤 것이 좋은 효과적인 방법일까요? คือว่าเราจะประกาศได้ที่วิธีการที่มีผลอะไรบ้างครับ 여호수아 2장 18절과 6장 30절, 사도행전 10장 24절 이와 같은 말씀들을 보게 되면 เมื่อเราจะอ่านโยชัวและกิจการนะครับ 그때 그 사람들은 가족들에게 전도하기 위해서 เมื่อสมัยนั้นจะอยากจะเพื่อประกาศให้กับครอบครัวนะครับ 가족이나 이웃이나 친구들이 복음을 듣게 하기 위해서 คือว่าครอบครัวและญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านให้เชื่อพระเยซู 자기 집으로 불러모았던 것을 보게 됩니다. เขาจะเชิญเข้ามาเปิดบ้านของเขานะครับ 그리고 하나님 말씀을 들을 수 있게 해주셨어요. และให้เขาได้เข้าสู่ของพระองค์นะครับ 아마 이와 같은 좋은 모델이 우리에게도 있을 수 있습니다. อาจจะเป็นอย่างที่ดีที่อาจจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราได้ด้วยนะครับ 하나님 앞에서 각 세대마다 복음을 전해야 될 책임이 있다는 ก็ 것입니다. คือว่าเราจะประกาศที่ความรับผิดชอบที่ประกาศอยู่ตรงหน้าพระเจ้านะครับ 허유루 교수님께서 그런 말씀을 잘 하셨어요. อาจารย์บอกว่า 각
그때 그 시대에 그 사람들이 복음 전하는 것은 그때 끝난 것이다. คือว่าสมัยนั้นจะประกาศเข้าโปรเซสให้กับที่นั้นก็จบไปตอนนั้น 이 시대를 우리가 해야 된다 이렇게 말씀하셨어요. คือว่าปัจจุบันนี้เราต้องรับผิดชอบเอง 우리가 안 하면 안 된다고 한 것입니다. เราต้องประกาศนะครับ 저는 예배당을 짓고 나서 เมื่อข้าพเจ้าจะสร้างอาคารของโบสถ์ในของข้าพเจ้า 예배당이 커다라니까 ก็อาคารโบสถ์ที่นั้นก็กว้างนะครับ 좌석이 그냥 텅텅 다 비어 있습니다. ก็ที่เปล่าที่ไม่มีคนนั่งที่มีเยอะนะครับ 하나님 앞에 기도했습니다. แล้วก็อธิษฐานพระเจ้าว่า 하나님 이 예배당을 채워주십시오. ขอพระองค์ทรงให้คนจำนวนขึ้นที่นั่งที่เก้าอี้ว่างเปล่านะครับ 그런데 성도님들께서 열심히 전도하셨습니다. แล้วจะพี่น้องทุกท่านจะประกาศเข้าโปรเซสจะเอาเจ้าจะลงไปนะครับ 한 60, 70명 되던 예배당 안에 성도들이 ก็ตอนนั้นก็เป็นพี่น้องในสมาชิก60หรือ70คน 더 많은 성도들로 채워져서 ก็จะเพิ่มเติมได้แล้วนะครับ 코로나 이전까지 아이들과 어른 포함해서 ก็ก่อนถึงโควิดนะครับ 약 170, 80명까지 늘어났었습니다. ก็จำนวนเด็กน้อยด้วยแล้วก็บอกว่า170คนนะครับ 성도들이 그렇게 열심히 전도하셨어요. คือว่าพี่น้องในพระคริสต์ในคริสตจักรของข้าพเจ้าจะประกาศเอาจริงเอาจังนะครับ 물론 자생한 것도 있지요. 자생. 자녀들을 낳아서 길러서 성도가 되는 경우. เขาพูดถึงให้เรามีลูกแล้วจะประกาศให้เขาแล้วเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ 자녀들 많이 낳는 것도 좋은 거예요. ก็ดีคือเป็นมีลูกหลานเยอะๆนะครับ 우리 조암수영교회 같은 경우는 ที่คริสตจักรของข้าพเจ้าคือจอมสุจอม 지금 깐난 아기부터 ก็ตั้งแต่เด็กน้อยนะครับ 80대, 90대 할머니, 할아버지까지 ก็อายุถึง89สินะครับ 연령대별로 다 있습니다. คือว่ามีทุกรุ่นจะอยู่ในสมาชิกของคริสตจักรจอมสุจอมนะครับ 그것이 얼마나 좋은지 몰라요. ก็อันนี้ก็เป็นรู้สึกดีใจมากนะครับ 하나님께서는 전도에 미련한 것으로 영혼들을 구원하시기를 기뻐하십니다. ก็พระเจ้าจะชื่นชมในโง่ของวิธีการประกาศนะครับ 그래서 우리는 때로 어떤 경우도 어떤지 복음 전하는 것에 대해서 쉬어서는 안 됩니다. เราไม่หยุดให้ประกาศเข้าเปอร์เซ็นต์ให้กับผู้นะครับ 그 다음에 공동체 참여입니다. และร่วมกันรับใช้นะครับ 마태복음 5장 말씀을 좀 주실까요? ให้เราเปิดตัวมาที่บทที่5นะครับ 13절로 16절입니다. ข้อที่13ถึง16นะครับเชิญครับ ท่านทั้งหลายเป็นเกลือแห่งโลกถ้าเกลือนั้นหมดรสติดไปแล้วจะทำให้กลับคืนอย่างไรได้แต่ถ้าตายก็ไม่เป็นประโยชน์อะไรมีแต่จะทิ้งเสียสำหรับคนเหยียบย่ำท่านทั้งหลายเป็นความสว่างของโลกนครซึ่งอยู่บนภูเขาปิดไว้ไม่ได้เมื่อจุดตะเกียงแล้วไม่มีผู้ใดเอาถังเข้าไว้ย่อมต้องเอาบทเชิญตะเกียงจะได้ส่งสว่างแก่ทุกคนที่อยู่ในเรือนนั้นท่านทั้งหลายก็เหมือนกับตะเกียงทรงส่งสว่างแก่คนทั้งปวงเพื่อว่าเมื่อเขาได้เห็นความดีที่ท่านทำเขาจะได้เสด็จพระบิดาเป็นท่านผู้ทรงอยู่ในสวรรค์ 우리는 세상의 소금과 빛이라고 말씀하십니다. ก็ที่นี่บอกว่าพระเจ้าว่าท่านทั้งหลายเป็นความสามารถของโลกนะครับ 먼저 소금은 음식 맛을 내는데 꼭 필요하죠. ขอโทษนะครับท่านทั้งหลายเป็นเกลือแห่งโลกนะครับ 요즘은 뭐 소금을 물 타서 이렇게 아침에 마시기도 합니다. ก็เมื่อเราจะตรงที่ทำอาหารก็ใส่เกลือนะครับ 당시에는 소금이 부패용으로 사용됐다고 합니다. ผู้ชมที่ในสมัยนั้นเมื่อกลือนี้เป็นไม่ยอมทรงนะครับใช้วิธีการไม่ยอมของที่ไม่ยอมให้ทรงนะครับ 우리는 구원받을 하나님의 자녀이기 때문에
เราเป็นได้รับความรอดนะครับเป็นลูกของพระเจ้านะครับ 세상에 살아가는 동안에 소금의 역할을 잘 감당해야 합니다. คือเมื่อการดำเนินชีวิตของเราเหมือนที่หน้าที่ของเราเหมือนเป็นเกลือนะครับ 소금은 부패한 세상에 대한 영향을 미칠 수 있는 우리들의 내적인 것이라고 하는 것입니다. ก็ผู้ชมที่เกลือนะครับเหมือนที่ชีวิตของเราอยู่ในใจที่ไม่สมส่งนะครับ 우리의 내적 성품이 소금과 같은 역할을 해야 되는 ก็ 것이죠. ผู้ชมที่การลักษณะของภายในของเรานะครับเหมือนอย่างที่หน้าที่เหมือนเป็นเกลือนะครับ 그런데 우리는 소금의 맛을 잃을 때가 있어요. บางครั้งที่เราหายไปรสชาติของเกลือนะครับ 세상 사람들과 어떤 모임이 있을 때 เมื่อเราจะร่วมกันเป็นชาวโลกนะครับ 우리 황영희 형제님께서 이번에 복음전 하시면서 그런 말씀하셨죠. ก็เมื่อวันที่จะประกาศให้อาจารย์มาแล้วนะครับ 그 모임에 따라가서 술을 마시고 그럽니다. ก็จะไปร่วมกับชาวโลกและบางครั้งตื่นเราว่างนะครับ 노래방에 가서 함께 노래도 부릅니다. ก็จะไปที่คาราโอเกะนะครับแล้วก็จะร้องเพลงของโลกด้วยนะครับ 그러면 그 사람은 소금의 기능을 잃어버린 것입니다. คือพูดถึงชีวิตของเขานั้นจะเป็นเสียให้ไปที่รสชาติของเกลือนะครับ 우리가 과연 소금이라면 세상의 소금이라면 เราเป็นเกลือแห่งโลกนะครับ 우리가 그들 속에 들어가면 그들이 우리의 영향을 받아야 되는 것이죠. เมื่อเราจะไปเข้าโลกนะครับเขาอิทธิพลจากเรานะครับชีวิตของเขาอิทธิพลในชีวิตของเรา 우리가 그들의 영향을 받는 게 아니라 그들이 우리의 영향을 받고 변화되어야 되는 것입니다. คืออิทธิพลของเขาไม่ได้เข้าไปชีวิตของเรานะครับแต่ชีวิตของเราอิทธิพลให้เขานะครับ 그런데 우리가 그들의 영향을 받는 경우가 있어요. บางครั้งที่เราอิทธิพลมาจากชาวโลกนะครับ 그러면 우리는 소금으로서의 맛을 잃어버린 것입니다. ดังนั้นเราที่เหมือนอย่างที่เหมือนรสชาติเสียไปเป็นเหมือนเกลือนะครับ 두 번째 빛에 대해서 말씀하고 있습니다. ก็อย่างที่สองก็เป็นแสงนะครับ 여기 소금이 부패한 세상에 대해서 비칠 우리의 성품이라면 ก็คือว่าเกลือนี้เป็นลักษณะที่หายไปแล้วเป็นชีวิตของเรานะครับ 빛은 하나님을 나타내는데 우리들의 착한 행실이라고 볼 수 있습니다. ความสว่างคือเป็นเหมือนที่ลักษณะของพระเจ้าทรงสว่างให้เรานะครับ 우리의 착한 행실의 외적인 간증을 잘 나타내야 되는 것이죠. คือเขาอาการทำดีแสดงออก 우리의 착한 행실이 การทำดีของเรานะครับ 외적인 간증으로 잘 나타내야 된다. คือว่าสัตว์ปรากฏด้วยให้ภายนอกนะครับ 우리가 선하고 착한 행실로 헌신된 생활을 한다면 เมื่อเรากำลังดำเนินชีวิตที่เป็นการทำดีและขยันนะครับ 사람들이 그것을 보고 하나님께 영광을 돌릴 것입니다. ชาวโลกมองเห็นชีวิตของเราจะสร้างอาชีพพระเจ้าได้ 우리는 되게 빛이 되는 것을 좋아하죠. ส่วนมากเราจะให้เราเป็นแสงสว่างนะครับ 그런데 소금이 되는 것을 싫어하는 경우가 있습니다. แต่บางครั้งที่เราจะไม่อยากจะเหมือนหน้าที่ของเกลือนะครับ 왜 그럴까요? เพราะอะไรครับ 빛은 사람들에게 밝혀주는 것이 되고 พูดถึงเป็นแสงสว่างนั้นส่งสว่างให้พ้นมนุษย์นะครับ 소금은 왠지 모르게 자신이 손해 본다고 생각되기 때문에 그럴 ก็ 것입니다. พูดถึงที่เกลือนั้นอาจจะเรามีการโลภนะครับ 그런데 우리가 희생하지 않고서 어떻게 소금의 역할을 할 수 있을까요? ถ้าเราไม่สละนั้นหน้าที่ของเหมือนเกลือได้อย่างไรครับ 우리는 빛도 희생하고 소금도 희생한다는 것을 알아야 합니다. พูดถึงว่าทั้งเกลือและแสงสว่างก็ต้องเสียสละนะครับ 소금이 맛을 내고 부패를 막기 위해서는 녹아져야죠. เกลือจะป้องกันเสื่อมโทรมและไม่ได้เสียรสก็ต้องละลายนะครับ 빛도 마찬가지입니다. แสงก็เช่นเดียวกันนะครับ 사람들에게 밝혀지기 위해서는 초를 켜놨을 때 초가 자기 몸을 태우면서 빛을 밝혀주는 เพราะ 것이죠. ว่าส่องสว่างได้คือต้อง
สาระนะครับ 우리 지금까지 이렇게 살아왔습니다. ก็ชีวิตของเรายังเป็นอย่างนี้ 어떤 면에서 너무나 잘 살아왔습니다. ก็อาจจะชีวิตของเราก็สบายนะครับ 그럼에도 불구하고 우리는 이와 같은 말씀에 우리 스스로를 한번 점검해 봐야 합니다. แต่อย่างไรก็ตามเราพิจารณาดูชีวิตของตัวเองนะครับ 따라서 우리는 빛의 자녀들처럼 서로 도우면서 빛을 밝히면서 희생하면서 이렇게 살아야 됩니다. เพราะฉะนั้นเราชีวิตของเราจะช่วยกันซึ่งกันและกันและต่างๆที่เพื่อรับใช้พระองค์นะครับ 에베소 말씀을 한번 보실까요? ให้บทตัวเอเฟซัสนะครับ 5장 8절. เอเฟซัสบทที่5นะครับเอเฟซัสบทที่5ข้อ8นะครับ1 2 3รอเมื่อพระองค์ท่านเป็นความมืดในบัดนี้ท่านเป็นความสว่างแล้วในองค์พระผู้เป็นเจ้าจนดำเนินชีวิตอย่างลูกของความสว่าง 9절까지 한번 볼게요. ถึง9นะครับด้วยว่าผมของพระวิญญาณคือความดีทุกอย่างและความชอบธรรมทั้งมวลและความจริงทั้งสิ้น 8절은 우리가 구원받기 이전의 상태를 가르쳐 주는 것이라면 พูดถึงเป็นคนที่เป็นนี่เราคนที่ได้รับของรอดนะครับ 이것은 구원받은 후 우리들의 삶의 상태가 어떠해야 함을 말해주고 있습니다. เราพูดถึงที่หลังจากได้รับเชื่อแล้วเราชีวิตของเราจะทำเป็นหน้าที่ที่ทำตามอะไรบ้างครับ 그래서 우리는 어두움의 특징 3가지를 한번 생각해 볼 수 있습니다. และเมื่อเราจะลักษณะของความมืดที่มี3อย่างนะครับ 에베소 2장 2절로 3절을 보여드리면 안 찾겠습니다. เอเฟซัสบทที่2ว่า 우리는 이 세상 풍주를 따랐던 사람들입니다. เมื่อก่อนชีวิตของเราถามตามของโลกนะครับ 옛날 조상들이 행해오던 이와 같은 풍주를 따랐던 사람들입니다. คือว่าชีวิตของเราถามตามความเคารพของเราที่สิ่งที่ไม่เคยมีสมบูรณ์เท่าไหร่ไม่เคยดีเท่าไหร่ 사단이 이끄는 대로 따랐던 사람들입니다. คือว่าเราทำตามมาตรฐานกันน้ำของมาตรฐานนะครับ 하나님을 향해서는 불순종의 삶을 살던 ต่อ 사람들입니다. พระเจ้านั้นเป็นไม่เชื่อฟังนะครับชีวิตที่ไม่เชื่อฟังนะครับ 그 다음에 두 번째 육체의 욕심을 따랐던 사람들입니다. เราจะตามหาของเนื้อนานะครับ 육체의 욕심이란 불순종의 근원을 말하는 것입니다. คือว่าตามหาของเนื้อนาก็เป็นการไม่เชื่อฟังนะครับ 사람들은 죄로 말미암아 타락된 그들의 모습을 보여줍니다. ก็มนุษย์จะมนุษย์จะชีวิตที่ไม่ดีคือ 사람들 속에 타락된 그들의 모습을 보여줍니다. เขาให้แสดงที่ชีวิตของข้าพระองค์จะไม่เคยมีแบบอย่างที่ดีนะครับ 쾌락과 방탕과 คือว่าชีวิตที่ส้มๆนะครับ 이와 같은 속에서 하나님의 뜻에는 전혀 관심이 없었습니다. เขาไม่สนใจนักพระทัยของพระเจ้านะครับ 그렇기 때문에 하나님의 진노가 그들을 기다리고 있던 것입니다. ฉะนั้นพระพิโรธของพระเจ้ารอเข้าอยู่นะครับ 과거에 우리는 그러한 속에서 살았습니다. เมื่อก่อนเราก็อยู่ในไฟที่นั่นนะครับ 세 번째 에베소 2장 10절 말씀 보게 되면은 찾지 않겠습니다. 그리스도 밖에 있었던 사람들입니다. เราก็จะนอกพระเยซูคริสต์นะครับ 그래서 세상에서 아무 소망도 없던 사람들이죠. อยู่ในโลกนี้ไม่มีความหวังนะครับ 그리스도를 떠나 있는 그 자체가 어둠입니다. คือว่าเราห่างไกลจากพระเจ้านั้นเป็นความมืดนะครับ 이와 같은 사람들은 하나님이 정하신 시민권을 갖고 있지 못한 사람들입니다. ก็พูดถึงการกระทำนี้เป็นไม่มีสัญชาติของพระสวรรค์ 그리고 이들은 이스라엘 나라 밖의 사람들입니다. แล้วก็คนนั้นเป็นนอกเหนือเป็นชาวอิสราเอล 약속의 언약들에 대한 외인이요. คือว่านอกพระพันธสัญญานะครับ 우리들도 그와 같이 과거에는 어두운 가운데 살아던 사람들입니다. เช่นเดียวกันนะจริงๆนี่ชีวิตของเราก็เหมือนอย่างเขานะครับ 그
그러나 우리가 지금은 어떻습니까? แต่วันนี้เราจะยังไงครับ 주 안에서 빛입니다. เราเป็นเส้นสว่างในพระคริสต์นะครับ 그래서 빛의 자녀들처럼 살아야 합니다. ก็เลยเราเป็นลูกของเส้นสว่างนะครับชีวิตของเราต้องเหมือนอย่างลูกของความสว่าง 빛의 자녀들처럼 행하라고 ก็ 말씀하십니다. คือว่าเราปฏิบัติตามด้วยนะครับ 우리가 빛의 자녀들처럼 행할 때 주님은 기뻐하십니다. และเมื่อเรายังเส้นสว่างของพระเจ้านั้นพระเจ้าจะชื่นชมมากนะครับ 그리고 그러한 삶을 통해서 하나님께 영광 돌릴 수 있습니다. ก็เลยชีวิตนั้นจะถวายแด่พระเจ้าได้นะครับ 주님이 우리들의 삶을 통해서 기뻐하시는 이와 같은 우리 주님이 되실 수 있게 되기를 바랍니다. อยากให้ที่ชีวิตของเราพระองค์ทรงจะชื่นชมให้เราด้วยนะครับ 우리가 그런 삶을 통해서 하나님께 영광 돌리게 되기를 원합니다. อยากให้ชีวิตของเราสร้างอาชีพแด่พระเจ้านะครับ 네, 감사합니다. ขอบคุณครับ